ค่อยๆละลายแล้วนะคะชีสคือกลิ่นแบบว่าชนะปลาร้าบ้านเราเลยอะปลาร้ายังหอมกว่ากลิ่นชีสแท้ๆนะคะตอนนี้เริ่มละลายแล้วนะIch denke, was ist Gute.